ริงๆแล้วในเรื่องของมาลาเรียจริงๆจะเป็นโรคที่อยู่กับประเทศไทยเรามานานแล้วนะครับแต่ถ้าถามถึงว่าทุกวันนี้ในเรื่องของการที่คนจะเป็นโรคมาลาเรียนี้ก็มีจำนวนลดลงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือว่ายาที่เราใช้ในการรักษาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพลดลงนะครับเพราะว่าเชื้อมาลาเรียเองนั้นเขาดื้อต่อยาที่ใช้ในการรักษาในส่วนของโรคมาลาเรียเนี่ยเขาจะคิดว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นในแถบชายแดนนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านชายแดนลาวกัมพูชานะครับหรือว่าในโซนภาคใต้3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ติดกับอินโดนีเซียมาเลย์ฝั่งนู้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยโรคมาลาเรียติดต่อโดยการที่มียุงเป็นพาหะนำโรคครับดังนั้นเนี่ยบุคคลที่จะมีโอกาสเสี่ยงสูงก็คือบุคคลที่มีการทำงานที่ใกล้ชิดหรือว่ามีโอกาสเข้าไปในป่านะครับเช่นตำรวจชายแดนแถวที่ทหารชายแดนต่างๆหรือว่าคนที่ชาวบ้านอะไรต่างๆที่ต้องไปเข้าไปในพื้นที่ป่าซึ่งยุงที่เป็นพาหะนำโรคของโรคมาลาเรียก็จะอยู่ในพื้นที่ป่าดังนั้นก็ถ้าเมื่อเราเข้าไปในพื้นที่ป่าแล้วก็เป็นบริเวณที่มีการระบาดของโรคมาลาเรียก็จะมีโอกาสสูงที่จะติดเชื้อมาลาเรียมาหลักคิดของการทำวิจัยของอาจารย์ก็เริ่มต้นมาจากที่ได้มีการพบว่าข้อมูลของสถานการณ์การดื้อยาของเชื้อมาลาเรียในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็ประกอบกับว่ายาที่ใช้อยู่เดิมเนี่ยมันพัฒนามาจากพืชสมุนไพรดังนั้นก็เลยมีแนวคิดว่าเราน่าจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของมาลาเรียอยู่แล้วก็น่าที่จะมีการพัฒนายาสมุนไพรหรือว่ายาตัวใหม่ที่มาทดแทนยาเดิมในการที่จะเป็นยาต้านเชื้อมาลาเรียครับก็เลยทำให้ได้มีการรวมทีมกับนักวิจัยในหลายๆสาขาวิชาเพื่อที่จะมาพัฒนาโจทย์วิจัยโดยโจทย์วิจัยของอาจารย์ก็จะเป็นเน้นการค้นคว้าพืชสมุนไพรตำรับยาเพื่อที่ดูว่ามีพืชสมุนไพรตัวใดนะครับที่มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อมาลาเรียได้ดีและไม่มีความเป็นพิษเราต้องไปทบทวนวรรณกรรมหรือว่าผลงานวิจัยที่มีก่อนหน้ามาแล้วนะครับว่าพืชแบบไหนประเภทไหนนะครับที่มีโอกาสหรือว่ามีแนวโน้มสูงที่จะมีฤทธิ์ต้านมาลาเรียได้ดีจริงๆแล้วทุกวันนี้อาจารย์ก็มีการศึกษาค้นคว้าวิจัยโดยการนำพืชสมุนไพรที่คิดว่าน่าจะมีฤทธิ์ต้านมาลาเรียเนี่ยศึกษาในพืชกว่า300ชนิดนะครับทุกวันนี้นะครับที่ได้มีการทดสอบโดยทีมวิจัยของอาจารย์นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของประเทศในเรื่องเกี่ยวกับการใช้พืชสมุนไพรในตำรับยาในบัญชียาหลักแห่งชาติครับอาจารย์ก็ไปลองดูสืบค้นข้อมูลดูว่าในตำรับบัญชียาหลักแห่งชาตินั้นมีตำรับยาอะไรบ้างก็พยายามที่จะเลือกตำรับยาที่คิดว่าพืชในตำรับยานั้นมีฤทธิ์ในการต้านมาลาเรียครับก็ได้นำตำรับยาในบัญชียาหลักแห่งชาติมาประมาณสักมากกว่า5ตำรับยาซึ่งได้ถูกทดสอบโดยห้องปฏิบัติการของเรานะครับว่ามีตำรับยาใดบ้างที่มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อมาลาเรียได้ดีและไม่มีความเป็นพิษส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นการพัฒนาตำรับยาใหม่นะครับเพื่อที่จะเป็นตำรับยาที่ใช้ในการรักษาโรคมาลาเรียครับมีความโชคดีนะครับก็คืออาจารย์ก็มีทีมวิจัยอย่างหลายส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือในการทำยาเนี่ยเราก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเภสัชวิทยาดังนั้นก็ประกอบกับทางคณะผู้ชาแพทยศาสตร์เนี่ยเรามีทีมคณาจารย์ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.วรพร จันเอี่ยมซึ่งท่านก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านเภสัชวิทยาได้มาร่วมทีมด้วยประกอบกับมีทางอาจารย์ที่ปรึกษาวินิพนธ์ตอนอาจารย์เรียนปริญญาเอกเดิมครับจากทางมหิดลนะครับก็คือศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงพันเพ็ญวิริยะเวชกุลท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านพยาธิวิทยาเรื่องของโรคมาลาเรียก็ได้มาร่วมทีมด้วยแล้วก็มีทางนักวิจัยที่เป็นทีมจากนักเคมีนะครับที่อยู่จากสถาบันอื่นรวมถึงนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเภสัชวิทยาที่อยู่ในต่างประเทศนะครับก็เข้ามาร่วมทีมในการที่มาร่วมคิดค้นในโจทย์วิจัยที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้ในการทำวิจัยหลักๆเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นด้วยกัน3มิติมิติแรกเนี่ยเราก็จะเป็นการศึกษาวิจัยในห้องปฏิบัติการนะครับเราก็ในส่วนห้องปฏิบัติการนั้นเราก็จะมีการทดสอบว่าองค์ประกอบของสารสมุนไพรนั้นนะครับหรือว่าพืชนั้นที่เราเอามาทดสอบนั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้างในพืชนั้นๆนะครับอันที่2ก็คือจะมีการทดสอบในเรื่องของความเป็นพิษ
นะครับกับเซลล์ไลน์นะครับเซลล์ทดสอบนะครับว่าสารนั้นมีความเป็นพิษต่อเซลล์ไหมประเด็นที่ถัดไปก็คือในการทดสอบว่าพืชสมุนไพรนั้นมีฤทธิ์ต้านเชื้อมาลาเรียหรือไม่นะครับเราก็ใช้เชื้อมาลาเรียที่เราได้มาจากคนจริงๆนะครับในการทำการทดสอบ โดยการที่เราเลี้ยงเชื้อมาลาเรียปุ๊บเราก็เอาสารทดสอบเราไปใส่ในเชื้อมาลาเรียครับดูว่าสารทดสอบนั้นเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อมาลาเรียได้ไหมในส่วนประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของการศึกษาทดลองในสัตว์ทดลองครับในสัตว์ทดลองเราเนี่ยเราก็จะพยายามเลือกพืชสมุนไพรที่มีฤทธิ์ดีในหลอดทดลองเช่นว่าเราอาจารย์ศึกษาในหลอดทดลองเสร็จปุ๊บตัวไหนที่มีศักยภาพสูงกว่าคนอื่นๆหรือว่าพืชชนิดอื่นๆที่อาจารย์เลือกมาอาจารย์ก็เอามาทดสอบต่อในสัตว์ทดลองครับในสัตว์ทดลองนั้นอาจารย์ก็ทดสอบใน2เรื่อง2ประเด็นด้วยกันก็คือประเด็นแรกก็ดูในประเด็นว่าสารของอาจารย์นั้นมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อมาลาเรียในหนูทดลองไหมซึ่งจะมีบริบทจะแตกต่างกันกับหลอดทดลองใช่ไหมครับในสัตว์ทดลองนั้นเราก็คือฉีดเชื้อมาลาเรียเข้าไปในสัตว์ทดลองเพื่อให้หนูทดลองนั้นมีเชื้อมาลาเรียอยู่ในกระแสเลือดจากนั้นอาจารย์ก็ป้อนยาเข้าไปให้หนูได้กินยาสมุนไพรของเราเข้าไปหรือว่าพืชสมุนไพรของเราเข้าไปแล้วจากนั้นก็คือจะดูกลไกที่เกิดขึ้นในร่างกายว่าสารที่เมื่อเข้าไปในร่างกายแล้วนั้นจะมีฤทธิ์ไปฆ่าเชื้อมาลาเรียในกระแสเลือดหรือไม่นะครับในสัตว์ทดลองเราก็จะต้องทดสอบความเป็นพิษแล้วก็ลองป้อนยาสมุนไพรในปริมาณสูงนะครับให้หนูกินเข้าไปนะครับแล้วก็ดูว่าสารสมุนไพรของเรานั้นมีพิษต่อร่างกายของหนูหรือเปล่านะครับอันนั้นก็จะเป็นในประเด็นในการทดลองครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นการทดลองโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับก็คือใช้ทดลองในโมเดลคอมพิวเตอร์ซึ่งอันนั้นจะมีข้อจำกัดก็คือว่าเราต้องทราบสูตรโครงสร้างของสารเคมีชนิดนั้นที่อยู่ในพืชครับซึ่งถ้าเราทราบว่ามีสูตรโครงสร้างทางเคมีอย่างไรเราก็สามารถที่จะมาทดลองโดยการใช้คอมพิวเตอร์ได้เราเรียกว่าเป็นเทคนิค molecular docking ซึ่งเราก็ต้องมาออกแบบนะครับอินฮิบิเตอร์ตัวเอนไซม์นะครับแล้วก็มาออกแบบในส่วนของโครงสร้างของสารสมุนไพรเราหรือสารเคมีของตัวเพียวคอมเปานะครับจากนั้นเราก็ให้เขาจำลองในคอมพิวเตอร์เพื่อดูว่าเขามีความเป็นไปได้ของการที่จะจับกันหรือว่าในการออกฤทธิ์หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ทุกวันนี้เราก็ดำเนินการด้วยกัน3ประเด็นหลักๆนะครับแล้วก็อย่างที่ได้นำเรียนว่าในอนาคตเราก็จะพยายามต่อยอดไปสู่การทดลองในระดับคลินิกนะครับหรือว่าทดลองที่เราเรียกว่า clinical trial แหล่งที่มาของพืชสมุนไพรนะครับก็มาจากพื้นที่ที่อยู่ในประเทศไทยเรามีบางส่วนที่อาจจะอยู่ในภาคใต้หรือว่ามีบางส่วนที่อาจจะอยู่ในบางภูมิภาคของประเทศไทยครับก็เป็นสมุนไพรที่หาได้ในประเทศไทยซึ่งในส่วนตัวเองอาจารย์ก็มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการใช้สมุนไพรไทยนะครับด้วยตามนโยบายของรัฐบาลทุกวันนี้ในห้องปฏิบัติการของอาจารย์ก็มีตัว Good Candidate นะครับหรือว่าตัวต้นแบบนะครับที่มีศักยภาพสูงที่พร้อมที่จะต่อยอดในทางคลินิกได้หลายตัวเหมือนกันมีทั้งที่เป็นสารบริสุทธิ์อันนี้เราก็มีพบว่ามีฤทธิ์ดีมากๆนะครับมีทั้งตัวที่เป็นพืชเดี่ยวๆนะครับแล้วก็มีทั้งตัวที่เป็นตำรับยาใหม่ที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าเราได้พัฒนาตำรับยาใหม่ขึ้นมาเองดังนั้นก็ในห้องปฏิบัติการของอาจารย์ก็ตอนนี้ถ้าพูดถึงก็มี Good Candidate ทั้งเป็นเพียวคอมเปาสารบริสุทธิ์นะครับมีทั้งที่เป็นพืชที่คิดว่าน่าจะต่อยอดได้รวมทั้งเป็นตำรับยาที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เองซึ่งก็ตำรับยาเรามีชื่อว่า CPF1 นะครับซึ่ง CPF1 เนี่ยเป็นตำรับยาที่เราได้พัฒนาต่อยอดมาจากตำรับยาเขียวหอมครับซึ่งเราก็ได้เอาตำรับยาเนี้ยมาพัฒนามาประกอบร่างกันเองนะครับเพื่อพยายามทดสอบดูว่าถ้าเรามาพัฒนาสูตรแล้วสูตรไหนที่จะมีศักยภาพที่มีฤทธิ์ต้านมาลาเรียได้ดีครับเราก็ค้นพบว่า CPF1 เนี่ยเป็นสูตรหนึ่งที่ของเราตอนนี้คือมีฤทธิ์ดีซึ่งอนาคตที่เราจะทำต่อก็คือเราจะต่อยอดพัฒนาตำรับยา CPF1 เนี่ยในเชิงคลินิกครับก็เราจะไปทำการทดสอบในอาสาสมัครปกตินะครับดูกระบวนการของการความปลอดภัยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็คงจะทดสอบในผู้ป่วยที่เป็นมาลาเรียจริงครับว่ายังคงมีฤทธิ์ในการต้านมาลาเรียได้จริงไหมซึ่ง CPF1 เนี่ยโดยปกติที่เราทำอยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ย
ผ่านการทดสอบในระดับห้องปฏิบัติการในหลอดทดลองพร้อมกับการผ่านการทดสอบในส่วนของสัตว์ทดลองซึ่งเราก็พบว่าทั้งระดับห้องทดลองหรือว่าหลอดทดลองแล้วก็ในสัตว์ทดลองนั้นCPF1 หรือตำรับยาของเราเนี่ยมีฤทธิ์ดีแล้วก็มีความปลอดภัยสูงครับการตีพิมพ์ผลงานวิจัยใช่ไหมครับโดยทั่วไปแล้วการตีพิมพ์ผลงานวิจัยเราก็มุ่งเน้นการตีพิมพ์ที่ในวารสารที่มีคุณภาพแล้วก็ตรงกับสาขาหรือว่าตามความเชี่ยวชาญของเรานะครับก็ปกติเราก็เน้นตีพิมพ์ Q1 นะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ไทยมากกว่า 90ถ้าพูดถึงเรื่องของผลงานตีพิมพ์ของอาจารย์ณปัจจุบันนี้อาจารย์ก็มีผลงานตีพิมพ์ในฐานข้อมูลสกอร์ปัสจำนวน105บทความก็จะมี HND หรือว่าการอ้างอิงอยู่ที่ประมาณ19ครับเทคนิค19แล้วก็ค่าการที่มีผลงานไปอ้างอิงหรือว่า citation อยู่ที่ประมาณ 1,286 ผลงานที่รับการอ้างอิงสูงสุดอาจารย์ก็เป็น World Top 2% ประโยชน์ของการทำวิจัยเนี่ยมีประโยชน์ต่อมิติอะไรบ้างเนี่ยแน่นอนเลยก็คือในเรื่องของมิติทางด้านวิชาการในส่วนของอาจารย์เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการสร้างองค์ความรู้ใหม่การที่เราได้ค้นคว้าแล้วยังมีการทดสอบว่าพืชชนิดนั้นมีฤทธิ์ยังไงบ้างเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราได้สร้างองค์ความรู้ใหม่นะครับทำให้เราได้พยายามที่จะค้นหาแล้วก็ถ่ายทอดหรือสื่อสารเผยแพร่ข้อมูลให้วงทางวิชาการทราบว่ามีพืชตัวไหนบ้างนะครับที่มีความสามารถหรือมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นยาต้านมาเรียได้นะครับหรือว่าตัวไหนมีฤทธิ์ไม่ดีนักวิจัยหลายๆท่านเขาคงไม่ต้องเอามาทำต่ออะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นก็ในแง่ขององค์การทางวิชาการเนี่ยคิดว่าจะเป็นจุดเด่นเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะหลายๆอย่างก็เราสามารถเอาองค์ความรู้เหล่านั้นมาต่อยอดต่อได้แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจครับถ้าเราพบว่าพืชชนิดนั้นมีฤทธิ์ดีเราก็สามารถที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้ปลูกพืชชนิดนั้นแล้วก็ทำให้มีรายได้ต่อตัวเกษตรกรเองแล้วก็ชุมชนนั้นครับในการสนับสนุนการทำวิจัยนะครับจุดเริ่มต้นจริงๆก็ได้รับการสนับสนุนจากทุนของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับสำหรับแหล่งทุนภายนอกที่ได้รับการสนับสนุนนะครับก็ได้รับการสนับสนุนมาจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะครับหรือสวก.ครับได้รับการสนับสนุนมาจากกองทุนภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแล้วก็ได้รับการสนับสนุนมาจากกองทุนของงบประมาณแผ่นดินที่เดิมที่เราเรียกรู้จักกันก็คือทุน FF Fundamental Fund เป้าหมายของการทำวิจัยของอาจารย์คือเพื่อส่งเสริมคุณค่าของสมุนไพรไทยและยกระดับการใช้ประโยชน์สู่สากลครับ